เพื่อนๆเคยทราบกันไหมครับว่าหนังเจมส์บอนด์แต่ละภาคนั้นทำรายได้เท่าไหร่กันบ้างในวันนี้ผมจะพามาเปิดโผรายได้ของแต่ละภาคให้ได้ชมกันครับแต่ทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่ารายได้ไม่ว่าจะมากหรือน้อยไม่ได้เป็นตัวชี้วัดคุณภาพหรือแม้แต่ความสนุกของภาคนั้นเสมอไปนะครับและก่อนจะไปรับชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจดีๆให้กันด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเราก็ไปรับชมกันเลยครับ I admire your luck, Mr. Bond. James Bond. เริ่มกันที่หนังเจมส์บอนด์ภาคแรกในประวัติศาสตร์อย่างด็อกเตอร์โนปี 1962 ใช้ทุนสร้างอยู่ที่ 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐทำรายได้ทั่วโลกอยู่ที่ 59 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว กำไรมหาศาลขนาดนี้จึงทำให้ภาคต่อมาอย่าง From Russia with Love ได้อัพทุนสร้างเพิ่มขึ้นเป็น 2 ล้านดอลลาร์สหรัฐและทำรายได้กลับมาได้อย่างน่าประทับใจอยู่ที่ 78 ล้านดอลลาร์สหรัฐไปเลยครับ ถัดมาที่ภาค Goldfinger หนึ่งในภาคที่ดีที่สุดของแฟรนไชส์ใช้ทุนสร้างอยู่ที่ 3 ล้านดอลลาร์สหรัฐและทำรายได้ทั่วโลกเกินหลัก 100 ล้านเป็นครั้งแรกอยู่ที่ 124 ล้านดอลลาร์สหรัฐนั่นเองครับ ในภาคถัดมาอย่าง Thunderbolt จึงทุ่มทุนสร้างเพิ่มขึ้นจากภาคก่อนเป็น 3 เท่า โดยใช้ทุนสร้างอยู่ที่ 9 ล้านดอลลาร์สหรัฐพร้อมกับรายได้ทั่วโลกอยู่ที่ 141 ล้านดอลลาร์สหรัฐมาต่อที่ภาค You Only Live Twice ซึ่งใช้ทุนสร้างอยู่ที่ 9.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ถือได้ว่าเป็นภาคที่ใช้ทุนสร้างสูงที่สุดในยุค 60 เลยครับ แม้รายได้จะน้อยลงจากภาคก่อนหน้านี้ไปพอสมควร แต่ก็ยังเกินหลัก 100 ล้านอยู่ครับ รายได้ทั่วโลกของภาคนี้คือ 111 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ Good morning. My name's Bond. James Bond. ทีนี้ก็ถึงคราวเปลี่ยนผ่านจากชอนคอนเนอรีมาเป็นพระเอกหนุ่มอย่างจอร์จ เลเซนบี้ในภาคเปิดตัวของเขาอย่าง On Her Majesty's Secret Service ปี 1969 ด้วยทุนสร้างอยู่ที่ 8 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ด้วยกระแสของเจมส์บอนด์คนใหม่ไม่แรงและไม่ดึงดูดมากพอ ภาคนี้จึงทำรายได้ทั่วโลกอยู่ที่ 82 ล้านดอลลาร์สหรัฐนั่นเองครับ ชอน คอนเนอรีจึงต้องยอมกลับมาเป็นเจมส์บอนด์อีกครั้งในภาค Diamonds Are Forever ซึ่งใช้ทุนสร้างอยู่ที่ 7.2 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และดูเหมือนว่าการกลับมาในครั้งนี้จะได้ผลอยู่บ้าง เพราะภาคนี้ทำรายได้อยู่ที่ 115 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ แต่แน่นอนว่าชอน คอนเนอรีอิ่มตัวกับบทบาทนี้มามากพอแล้ว จึงได้ส่งไม้ต่อให้พระเอกคนใหม่อย่างโรเจอร์ มัวร์ที่เข้ามาประเดิมฝีมือเป็นครั้งแรกในภาค Live and Let Die ปี 1973 Miss. Solitaire. My name's Bond. James Bond. ซึ่งภาคนี้ใช้ทุนสร้างอยู่ที่ 7 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ก็สามารถกู้หน้าให้กับแฟรนไชส์นี้ได้สำเร็จด้วยรายได้ทั่วโลกอยู่ที่ 161 ล้านดอลลาร์สหรัฐนั่นเองครับ ภาคต่อมาอย่าง The Man with the Golden Gun ก็ยังคงใช้ทุนสร้างเท่ากับภาคก่อน แต่ด้วยคาแรคเตอร์ที่ยังไม่ลงตัวของโรเจอร์ มัวร์ภาคนี้เลยทำรายได้อยู่ที่ 97 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ พักฟื้นกันไป 3 ปี คราวนี้เจมส์บอนด์ของเราก็กลับมาผงาดอีกครั้งในภาค The Spy Who Loved Me ที่ปรับบทและคาแรคเตอร์ให้เข้ากับโรเจอร์ มัวร์มากขึ้น พร้อมกับการทุ่มทุนสร้างที่มากถึง 14 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และผลลัพธ์ก็เป็นที่น่าพอใจครับ เพราะภาคนี้ทำรายได้ทั่วโลกอยู่ที่ 185 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ภาคถัดมาอย่าง Moonraker จึงทุ่มทุนสร้างมากขึ้นอีกเท่าตัว ด้วยทุนสร้างอยู่ที่ 31 ล้านดอลลาร์สหรัฐ รายได้ของภาคนี้ก็งามอีกเช่นเดิมครับ เพราะทำรายได้ทะลุเกิน 200 ล้านเป็นครั้งแรกอยู่ที่ 210 ล้านดอลลาร์สหรัฐนั่นเองครับ เข้าสู่ยุค 80 แต่เจมส์บอนด์ก็ยังคงรับบทโดยโรเจอร์ มัวร์อีกเช่นเดิม ในภาค For Your Eyes Only ที่ใช้ทุนสร้างถึง 28 ล้านดอลลาร์สหรัฐ พร้อมกับทำรายได้ทั่วโลกอยู่ที่ 195 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แม้จะน้อยลงจากภาคก่อนอยู่บ้าง แต่ก็ถือว่าทำได้ไม่เลวเลยครับ มาต่อที่ภาค Octopussy ที่ใช้ทุนสร้างลดลงจากภาคก่อนเล็กน้อยอยู่ที่ 27.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ก็ทำรายได้กลับมาไม่เลวเลยครับ ด้วยรายได้ทั่วโลกรวม 187 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ก่อนจะมาถึงภาคแห่งการลากสังขารอย่าง A View to a Kill ที่เพิ่มทุนสร้างมากขึ้นเป็น 30 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่รายได้กับส่วนทางทุนสร้างที่เพิ่มขึ้น เพราะรายได้อยู่ที่ 152 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ ดังนั้นภาคที่ทำรายได้สูงที่สุดในพาร์ทแรกนี้ก็จะตกเป็นของภาค Moonraker นั่นเองครับ ด้วยรายได้ทั่วโลกที่สูงถึง 210 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และก็ยังคงเป็นภาคที่ใช้ทุนสร้างมากที่สุดอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นอานิสงส์ของการฉีกกรอบแล้วเดินตามรอยหนัง Star Wars เลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งในครั้งหน้าก็จะเป็นรายได้ของหนังเจมส์บอนด์ตั้งแต่ยุคของทิโมธี ดัลตันไปจนถึงยุคของแดเนียล เครกเลยครับ แล้วมารอดูกันในครั้งต่อไปว่าภาคไหนจะเป็นภาคที่ทำรายได้มหาศาลมากที่สุดกันครับ
สำหรับวันนี้บอลแฟน Forever ก็ขอตัวลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ